สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูไอเดียดีๆมาฝากกันนะคะก็คือนะคะเมนูเค้กนะคะสุขภาพนะคะซึ่งสามารถทำเป็นเค้กวันเกิดได้นะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะให้เพื่อนๆนะคะเอาข้าวโอ๊ตนะคะคุกกี้ข้าวโอ๊ตที่เราเคยทำไว้ในคลิปที่แล้วเนาะหรือเพื่อนๆทำใหม่ก็ได้นะคะประมาณ10 ชิ้นนะคะใส่ลงไปค่ะแล้วบดนะคะพร้อมกับนะคะในส่วนของน้ำมัน2นะคะเดี๋ยวเราจะบดกันค่ะกันนะคะแล้วก็จะเป็นแบบแครกเกอร์ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนะคะเราใส่กระดาษในพิมพ์อย่างนี้นะคะแล้วเราก็เอาแครกเกอร์นะคะที่บดนะคะที่เราทำนั่นคือข้าวโอ๊ตนะมาใส่อย่างนี้นะคะเทลงไปเลยค่ะค่อยๆเทนะแล้วเดี๋ยวเราจะกดกันค่ะมันจะหอมข้าวโอ๊ตนะคะขึ้นมาเลยนะให้มันแน่นที่สุดแล้วเดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นนะคะแช่ไว้30 นาทีแล้วเราจะมาทำขั้นตอนถัดไปกันนะคะค่อยๆกดนะให้แน่นที่สุดนะคะแล้วเดี๋ยว30 นาทีนะคะเราถึงจะมาใส่ในขวดของเต้าหู้กันนะคะเราจะกดอย่างนี้นะคะทีนี้เราจะวางกล้วยกันนะคะโดยที่เราจะใช้กล้วยหอมนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มนั่นกันนะคะกล้วยหอมนี้เปลือกสามารถไปทำอย่างอื่นได้นะวางกล้วยหอมเป็นลูกๆกันเลยนะคะแน่นเลยนะเดี๋ยวเราจะวางกันนะคะใช้ประมาณ2 ลูกนะคะเราจะวางกล้วยกันอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของเต้าหู้กันต่อเราจะละลายดาร์กช็อกกันนะคะ1นะคะแล้วก็ช็อกโกแลตชิพค่ะและช็อกโกแลตชิพนะคะอีกครึ่งถ้วยตวงนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะเอาในส่วนของเต้าหู้นะคะเต้าหู้นะคะเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นในลักษณะอย่างนี้นะใส่ลงไปค่ะนะคะเอาออกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวปั่นนะคะก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราใส่นะคะในส่วนของน้ำผึ้งลงไปค่ะประมาณ1 ช้อนชานะคะหลังจากนั้นค่ะใส่นมอัลมอนด์ค่ะเดี๋ยวเราจะปั่นกันค่ะได้เนื้ออย่างนี้นะแล้วเราก็ใส่ช็อกโกแลตค่ะที่เราไปละลายนะคะให้หมดนะแล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไปด้วยนะคะในส่วนนี้นะคะใส่ผงโกโก้ลงไปนะคะมา1 ช้อนโต๊ะหลังจากนั้นปิดฝาค่ะแล้วเราก็มาปั่นกันต่อค่ะไปเทนะคะจะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเดี๋ยวเราจะเทลงในโมลนะคะแล้วถึงจะนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะให้มันเซตติ้งนะเราจะเทลงไปเลยนะคะเคาะนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแช่ตู้เย็นกันนะคะเพื่อให้มันเซ็ตตัวนะคะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาตัดแบ่งกันนะคะนี้เราก็เริ่มกันแล้วนะคะค่ะเห็นไหมมันก็จะเห็นแบบว่าเด้งดึงเด้งดึงเดี๋ยวเราจะตัดพร้อมจัดเสิร์ฟกันนะคะ
มคะมันก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันค่ะเป็นไงคะเห็นไหมน่ากินขนาดไหนนะคะเป็นเมนูทำง่ายๆนะคะเพื่อคนรักสุขภาพทุกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ